เพื่อนๆครับในกรณีที่ลูกค้าสมัครทำประกันรถยนต์เอกสารที่ต้องใช้มีดังนี้นะครับสำเนาบัตรประชาชนสำเนาเล่มทะเบียนรถหรือหน้าตารางกรมธรรม์เดิมใบเตือนกรณีให้ลูกดีครับตามเดิมครับใบเตือนกรณีให้ส่วนลดประวัติดีใบขับขี่กรณีระบุชื่อผู้ขับขี่ข้อมูลที่ต้องสอบถามลูกค้าเพื่อใช้ในการเช็คเบี้ยประกันภัยหลักๆก็คือยี่ห้อรถรุ่นรถขนาดเครื่องยนต์ปีที่จดทะเบียนวันหมดอายุรับประกันประเภทความคุ้มครองและบริษัทประกันภัยแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบนะครับฝากกันสักนิดก่อนจากอย่าลืมเก็บหลีดออโต้เพื่อเพิ่มยอดขายประกันภัยรถยนต์กันนะครับ